ยนต์ครับ3 คนโตหมดไม่มี2 คนนะสูงวัยอายุ60มีไหมไม่มีครับ ไม่มีนะคะ มีแต่หนุ่มๆครับ มีแต่หนุ่มๆนะคะ หนุ่ม 60ค่ะ ๆนะมีเป็นไม่เช่าเลยครับ เดินให้เข้าไปที่700 เมตรอยู่ขวามือค่ะที่ต่อบ้านพักเลยค่ะข้างในจะมีเป็นพวกกระป๋องไหนเขาบอกเขาเป็นไรเงี้ย ไอ้ที่อะไร9 เซนอะไรอยู่ต้องเป็นไงไหนนะสบายอยู่อันนี้ครับไม่ใช่ คนต่างเป็นตัวละลาย เอาอะไรก็ไปเล่นน้ำเฉยไหมก็เป็น เขาบ่ได้ให้ไปเล่นน้ำเล่นน้ำบ่ได้เขาหันไปห้างยางกันไปเลยตอนนี้แล้วนะใจตกสิ